ครับนี่ฮะน้ำนะครับน้ำท่วมเนี่ยดูตอนนี้รถเสียหรือเปล่าน่าจะเกิดรถเสียกู้ภัยแทงคอคนข่าวแทงคอแกก็ช่วยอะไรนะฮะน้ำท่วมมาไม่กว่าแล้วขอให้หน่วยงานมาแก้ไขครับเพราะว่าน้ำมันรอการระบายครับรอการระบายไม่ทันครับปีนี้มากี่ปีแล้วเป็นอย่างนี้มาทุกทีแล้วฝนตกหนักอ่ะเกือบ10 ปีแล้วนะครับ